โอ้ข่าวจาก The New York Times ซึ่งหลายคนก็มองว่าไม่เป็นกลางแต่ก็เราก็ดูข่าวไปแบบเพื่อเป็นการประมวลผลพาดหัวข่าวว่า Epstein files are missing record about women who made claim against Trump ก็คือมันมีการตีแผ่ว่ามันมีข้อมูลของผู้เสียหายผู้หญิงบางคนหรือคนเดียวเนี่ยที่เคยให้การว่าทรัมป์กระทำความผิดซึ่งข้อมูลนั้นมันหายออกไปจากข้อมูลที่เอามาเปิดเผยมันควรจะมีบันทึกนี้อยู่อะไรประมาณนี้พี่บวงแล้วมันเลยกลายเป็นว่าอาทิตย์เนี้ยพอมันเกิดเหตุการณ์อิหร่านใช่ไหมมันมี conspiracy อันหนึ่งที่มันผสานเข้ามาใหม่เอามาเติมเนื้อเรื่องใหม่ผมไปเจอจากกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นทรัมป์แฟนเป็นมาร์กาแฮตเป็นคนสนับสนุนทรัมป์เขาบอกว่าจริงๆแล้วทรัมป์อ่ะไม่ได้อยากทำสงครามนะพี่บวงแต่ว่าไอ้พวกเหมือนกับคนที่คล้ายๆอิลูมินาติที่ควบคุมทิศทางการเมืองโลกเนี่ยมันมีหลักฐานว่าทรัมป์อ่ะมีการกระทำความผิดในเรื่องของเอฟสตีนแล้วไอ้คนพวกนี้ก็เลยใช้ไอ้ข้อมูลตรงเนี้ยในการแบล็กเมลให้ทรัมป์เนี่ยต้องทำสงครามอิหร่านแต่จริงๆแล้วทรัมป์อ่ะไม่ได้อยากทำสงครามแต่เขาโดนบีบจากผู้มีอำนาจ Deep State มาอันนี้มาใหม่เป็น conspiracy มาช่วยเซฟโดนัลด์ทรัมป์จากมาร์กาแฮตพี่ผมคิดว่าฟุ้งเฟอ้อไหมหรือพอเป็นไปได้เนี่ยมันเริ่มมาเป็นทรงนี้ละมันก็มีความเป็นไปได้นะมีความเป็นไปได้ผมอะบางมองมันไม่มันสำหรับผมอ่ะผมคิดว่ามันเป็น conspiracy theory แหละแต่ว่ามันไม่ใช่ conspiracy theory ที่เกินจริงไม่เกินจริงถ้าสมมุติว่าจะคิดกันแบบเป็นเหตุเป็นผลน่ะไม่ใช่ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อคิดกันแบบเป็นเหตุเป็นผลก็คือหนึ่งถ้าคุณมองว่า deep state ต้องการแบบนี้แต่ทำไม่ต้องการแบบนี้ต้องถามว่าทำไมอะไรคือเหตุผลที่ทำไม่ต้องการแต่ deep state ต้องการนึกออกปะอืมไอการที่แบบว่าประเมินว่าการที่แบบทำสงครามกับอิหร่านเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแบบคำตอบข้อดีข้อเสียในที่เขาจะฐาตอบนะของทรัมป์กับในฐานะของ deep state ผมตอบแทนเขาคือทรัมป์เนี่ยให้หาเสียงมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนหยุดสงครามเขาอยากมีหน้าเป็นเหมือนโนเบลไพรส์เป็นผู้สงบศึกทุกสงครามยุติสงครามทุกที่แล้วก็โจมตีพรรคเดโมแครตยุคสมัยโอบามาที่เริ่มสงครามในตะวันออกกลางเยอะแล้วพอตัวทรัมป์เองมาทำแบบนี้มันก็ดูเหมือนกับว่าคนที่เขาศรัทธาทรัมป์ในมุมนี้เนี่ยเขามองว่าทรัมป์มันไม่ควรจะมาเปิดสงครามแบบเต็มหน้าด้วยตัวเองแบบนี้ถ้าเกิดไม่โดนบังคับซึ่งใครบังคับล่ะไอ้ที่เขาคุยกันก็คือดีฟสเตทมันก็คือคนมีอำนาจคนยิวคนจากอิสราเอลคนที่มันเป็นอีลีทที่มันสามารถควบคุมทิศทางอะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็ยิวมันไม่เผาผีกับอิสลามอยู่แล้วยิวมันอยากจะฆ่ากับอิสลามล้างกันแบบว่าไม่กูก็มึงเราต้องหายไปจากโลกใบนี้ก็อาจจะเป็นดีฟสเตทยิวอิสราเอลเนี่ยควบคุมทรัมป์ในการทำลายล้างมุสลิมสุดโต่งแล้วก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์น้ำมันด้วยอย่างนี้ได้ไหมมันเริ่มเชื่อมโยงยังถ้าให้เหตุผลมาอย่างนี้ก็ไม่แปลกนะไม่แปลกนะมันเริ่มดูเป็นเรื่องเป็นผมราวนะว่าก็ไม่แปลกก็มีความเป็นไปได้เชี่ยเพราะเอาจริงอย่างที่ผมเคยพูดไปเรื่อง conspiracy theory อ่ะมันมีหลายระดับมันมีระดับแบบว่ามึงหลุดโลกไปแล้วอ่ะมันไม่มีเขาโครงความจริงแต่ว่าไอ้เรื่อง deep state เนี่ยผมมองว่าแม่งไม่ใช่ conspiracy theory ด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องปกติที่มันต้องมีแบบว่ามือมืดอยู่แล้วคือไอ้คำว่ามือมืดอ่ะมันอาจจะเป็นคำที่มันฟังดูแล้วมันเกินจริงไปหน่อยแต่มองกันในสังคมมนุษย์อ่ะมีทุกที่ประเทศไทยยังมีเลยถูกปะใช่เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่อเมริกาจะมีแบบถ้าคุณไปดูแบบถามว่าดูหลักฐานยังไงพวกแบบว่าบริษัทสื่อใหญ่ๆอย่างเงี้ยคนถือแม่งมีอยู่ไม่กี่ตระกูลก็เป็นยิวหมดยิวนี่คือถือหุ้นสื่อหุ้นแบบเอนเตอร์เทนเมนต์อะไรก็ตามได้แม่งแบบควบคุมมุมมองทิศทางความคิดเห็นคนกับ culture ยิวคุมหมดแล้วมีอยู่ไม่กี่ตระกูลเพราะฉะนั้นผมว่าแม่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่มันจะมีแล้วพอมันมีเงินมันก็ต้องมาเอี่ยวการเมืองอยู่แล้วอ่ะมันจะทำยังไงให้มันยังมีอำนาจสูงสุดอยู่อ่ะมันก็ต้องดีลกับประธานาธิบดีอยู่แล้วป่ะก็ใช่เออเชี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้ปรากฏการณ์ในครั้งนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเข้าไปคือผมไม่ได้มายืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นแค่หนึ่งเคลมมันเป็นหนึ่ง conspiracy ที่พยายามจะอธิบายในมุมนึงแต่เอาง่ายๆอย่างไอดีล Netflix ที่จะซื้อ Warner Brother ที่แบบว่าแข่งกับ Paramount อ่ะถามว่าถ้ามันไม่ไปคุยกับแบบพวกคนใหญ่คนโตมันจะทำดีลนี้ได้เหรอเพราะว่าดีลนี้มันเป็นดีลโมโนโพลี
ใช่ มันก็ต้องไปคุยผ่านทรัมป์ผ่านอะไรอย่างงี้ป่ะก็ต้องมีปรึกษากันอยู่แล้วคนระดับนั้นเพราะมันเรื่องใหญ่จริง เออ มันต้องรบกวนธนาคารกลางเฮียอะไรอะเรื่องใหญ่อะ ใช่เพราะฉะนั้นสำหรับผมไอ้คำว่า deep state มันไม่ใช่คำที่เกินจริงที่มันว่าแบบไม่มีอยู่จริงอ่ะมันก็เห็นกันอยู่หลักฐานมันเห็นกันอยู่ แต่หมายถึงว่า อืม มันฟังดูไม่ได้เพ้อเจ้อขนาดนั้น แต่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นแบบนั้น ไม่ได้บอกว่าทรัม ใช่ ป์ ใช่ผ ถู ม ก ไม่ได้บอกว่ามัน แบบ เกิดขึ้นจริง แต่มันแค่ทุกอย่างมันมีเหตุผลรองรับที่มันฟังดู make sense พี่บวงตอนนี้เราจะเข้าเรื่องของอิหร่านละ อืม ในวันที่ 28 ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ใหญ่ช็อกโลก ผมไม่รู้ว่าในมุมของคนอื่นน่ะมันใหญ่ขนาดไหน แต่สำหรับผมเนี่ย สมมุติว่าจะต้องให้คะแนนนะรีแอคชั่นนะ ตอนที่ผมทราบว่ามันมีข่าวประเทศอิหร่านถูกบุก แบบไม่ใช่บุกธรรมดา แต่เป็นการบุกแบบสายฟ้าฟาด คือ อืม อันนี้คือความตกใจ ผมไม่รู้พี่บวกตกใจแค่ไหน แต่ผมเนี่ยตกใจเลเวลนี้ สมมุติว่าเต็ม 10 ผมก็ตกใจอยู่ที่ประมาณ 8.5 คือตอนที่ผม อืม ทราบข่าวก็คือ holy wow what the fuck อะคือมันค่อนข้างว้าวอะพี่บวกตกใจมากน้อยแค่ไหนกับเหตุการณ์นี้ มันใหญ่สำหรับพี่บวกไหม ผมไม่ได้ตกใจกับตอนที่เขาบุกนะ อ้าวแล้วพี่บวกตกใจ ไอ้ข่าวที่แบบว่ายิงถล่มกันอ่ะไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่ ตกใจ แต่ว่าไปตกใจตอนที่บอกว่า40อันดับคนที่มีอำนาจในอิหร่านตายหมดแล้ว ผมแบบไอ้เชี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะคือลองนึกภาพว่าถ้ามันเป็นประเทศไทยอ่ะก็คือนายกแล้วก็รัฐมนตรีทุกกระทรวงรวมถึงแบบรองรัฐมนตรีอะไรไปหมดอ่ะนึกออกปะ ประมาณนั้น คือมึงหิ้วไปทั้งรัฐบาลอ่ะแบบ แล้วที่หนักกว่านั้นก็คือ พอแต่งตั้งผู้นำคนใหม่ปุ๊บตอนเที่ยงคืนแต่งตั้ง ตอนเช้าแม่งตาย 2 ทีคือมันโหดมากพี่บ มั วง นไม่ใช่แค่ตายแค่ผู้นำสูงสุด คือมึงตายแบบ7ชั่วโคตรเลยอะ คือผู้นำสูงสุดเมียผู้นำสูงสุดลูกหลานเหลนโหลนพ่อแม่พี่น้องแม่งตายหมดเลย ไปเป็นก้อ ผม น แบบ เลย ไอ้เชี่ยมันข่าวจริงเปล่าวะเนี่ยหรือมันเฟกนิววะ ตอนแรกไม่รู้วันแรกนี่ยังสงสัยว่าเรากำลังว่าย เออ อ อ ยู่ในเฟกนิวหรือเปล่า ผมว่าที่ช็อกอะคืออันนั้น ก็ใช่ไงคืออันเดียวกันนั่นแหละ อันนั้น มันมีหลายส่วนพี่บวงคือสำหรับใครที่ไม่ได้ตามเลยนะ ผมบอกเลยว่า ณตอนนี้เนี่ย คุณไม่ตามไม่ได้แล้วจากที่เราเคย narrate คอนเซปต์สงครามโลกครั้งที่ 3 หรือความขัดแย้งระดับโลกมาหลากหลายไลฟ์ที่เราคุยกันเนี่ย วันนี้ อืม เรากระเถิบความเป็นไปได้ในการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแต่เป็นขั้นที่สูงมากจากที่ผ่านมาพี่บวง เพราะว่า อืม เราแบบรีแคปเลยนะ ตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ย 3-4 ปีที่ผ่านมาโลกเรามี2สงครามใหญ่ก็คือยูเครนรัสเซียใช่ไหม แล้วก็อิสราเอลฮามาส อันนี้คือเกิดขึ้นมา 2-3 ปีแล้วก็ยังไม่เห็นท่าทีว่าจะจบยังไง ในวันที่ 28 กุมภาที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เราได้เปิดสงครามที่ 3 ขึ้นมาแบบ Official แล้ว ไม่ใช่ตีเล่นๆ ไม่ใช่เจ้าเล็กๆ แต่ว่าเป็นหนึ่งในเพลเยอร์ใหญ่ ก็คืออเมริกาลงมาต่อยกับอิหร่านด้วยตัวเอง จากการถูกจูงมือมาจากอิสราเอล พามาจากไหนก็ไม่รู้ แล้ววันดีคืนดีคือ มันพี่บอกถ้าเกิดว่ามึงมองภาพเหตุการณ์แบบนี้ ในมุมมองเลนส์ของคนที่มองประวัติศาสตร์นะ มันจะว้าวมาก เอาอย่างตอนที่ฮิตเลอร์บุกฝรั่งเศส ตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 อันนั้นอ่ะมันได้รับการขนานนามว่าเป็นแบบสุดยอดแห่งการบุกข้ามประเทศเลย เพราะว่าฮิตเลอร์ใช้เวลาน่าจะไม่เกิน46 วันมั้งถ้าผมจำไม่ผิดพี่ ไอ้บริสคีกอะไรนั้นปะ ผมจำไม่ได้ว่าชื่อโอเปอเรชั่นอะไรอ่ะแต่ว่ายุคสมัยนั้นอ่ะยังต้องขับมอไซค์ขับรถจี๊ปอยู่อ่ะแล้วมันเอากองทัพทั้งกองทัพของเยอรมันอ่ะวิ่งเข้าไปถึงใจกลางเมืองหลวงแล้วยึดประเทศได้ภายในเวลา40 กว่าวันแล้วไม่มีใครบาดเจ็บล้มตายเยอะมากแล้วก็ได้ชัยชนะแบบระดับ แล้วเขาบอกโปแลนด์โปแลนด์ไม่ใช่ฝรั่งเศส โปแลนด์เนี่ยเหตุการณ์แบบเนี้ยจากเมื่อก่อนนี้เขาคุยกันเป็นหน่วยว่าถ้า2 เดือนเนี่ยคือมึงไวมาก แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยคือคืนเดียวดิดนิ้วเปาะคนที่เป็นเฮดใหญ่ของโลกเนี่ยสามารถสั่งกำจัดคนคนหนึ่งแบบคือผมเห็นรายงานหนึ่งเขาบอกว่าคามาเนอีและผู้นำสูงสุดเนี่ยเขาเตรียมเรื่องนี้รับมืออเมริกาไว้แล้วนะพี่บวกคือเขาอยู่ในชั้นใต้ดินบังเกอร์ที่มึงต้องลงลิฟต์ไปแบบ3 นาทีเฮียอะไรเงี้ยสักอย่างนึงอ่ะ
มันป้องกันตัวเองแบบดีมากว่ามึงไม่สามารถทำแบบเวเนซุเอลาได้แบบว่ามึงจะส่งทีมเข้ามาจับกูเหรอไม่ง่ายขนาดนั้นน้องมึงจะยิงมาระเบิดกูเหรอไม่ง่ายขนาดนั้นน้องทุกอย่างกูเตรียมไว้แต่ว่าอเมริกาเนี่ยเห็นช่องจังหวะที่ท่านผู้นำสูงสุดมีการเรียกประชุมรวมกับผู้นำทางทหารและหลายๆก๊กที่เป็นเหมือนผู้ก่อการร้ายอะเรียกประชุมรวมกันก็เลยเห็นเขาเรียกว่าเป็นโกลเด้นไทมิ่งอะก็เลยยัดมิสไซล์เข้ามาก็เรียกว่าไอตัวเฮดและครอบครัวคนรอบข้างที่เอามาหลบเนี่ยก็คือกระจุยไปพร้อมกันเลยแล้วเนี่ยมันคือการเริ่มสงครามแบบมึงคิดดูว่าเริ่มสงครามโดยการกูตัดหัวแม่ทัพมึงออกไปหมดเลยนี่คือการไอ้ที่มันสู้แบบไม่มีความสูสีเลยพี่วงคือแบบว่าตั้งแต่เวเนซุเอลามาอิหร่านแล้วมันก็จะมีประเทศหนึ่งที่แบบว่าโดนมองโบไปแล้ว ซึ่งก็คือจีนทำไมพี่บงมองโบทำไมมองโบไม่ได้ เรดาร์เทมูจากจีนตั้งแต่เวเนซุเอลาก็บอกว่าอุ้ยไม่ต้องห่วงมีเรดาร์จากจีนกูตรวจเช็คได้อย่างดีไอ้พวกเครื่องบินสเตลเนี่ยไอ้เหี้ยมาอิหร่านก็เหมือนกันเครื่องบินสเตลเนี่ยมีเรดาร์จากจีนไอ้เหี้ยเรดาร์เทมูคือตอนนี้จีนแม่งโดนมองโบไปแล้วอะมันมองโบไม่ได้พี่ผมเพราะว่าเขาอาจจะเอาตัวเกรด C เกรด B มาให้หรือเปล่าแต่ว่าตัวแบบ Triple A เขาเก็บไว้ใช้เองหรือเปล่าไม่แต่ว่าอย่างนั้นอ่ะมันก็คือไอ้เกรด B เกรด C มึงก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะก็ใช่ไงใครมันจะอยากซื้ออีกอ่ะใครมันอยากไปเป็นพันธมิตรด้วยอ่ะมึงนึกออกปะถ้าแบบว่ามันต้องหาพันธมิตรอ่ะแบบเอ้าไอ้เฮียแล้วมึงสู้เขาได้ไหมเนี่ยมึงจะให้กูไปอยู่กับมึงอ่ะไปเป็นพันธมิตรอ่ะพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแบบช็อกโลกเราเคยคุยกันล่าสุดเราคุยกันประเด็นการประท้วงที่อิหร่านที่ผมทิ้งท้ายไปว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าการประท้วงครั้งนี้เนี่ยมันประท้วงแบบทุบหม้อข้าวหม้อแกงถ้าอเมริกาไม่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยยังไงผู้ประท้วงก็แพ้แล้วต้องสูญเสียไปอีกมากถ้าจะสู้กับรัฐบาลอิหร่านอาทิตย์ที่ผ่านมาอเมริกามันกล้าแทรกแซงไปบ่งคือเพราะคนอื่นมันคงไม่กล้าแต่ว่าเนี่ยผมว่าอันเนี้ยจริงๆตอนแรกผมอยากจะตั้งชื่อไลฟ์อันครั้งนี้นะผมอยากจะตั้งว่า Trump the Mad King ผมว่าแม่งโคตรเข้าเลยกับสถานการณ์ตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะทำด้วยตัวเองหรือว่าจะโดนแบ็กเมลตาม conspiracy หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ผมตอบไม่ได้แต่ว่าไม่มีใครที่บ้าและทำได้หลุดโลกขนาดนี้มาก่อนแบบว่าสั่งยิงเมื่อคืนวันรุ่งขึ้นก็คือพูดเลยประกาศต่อสาธารณชนโลกเลยว่ากูฆ่าผู้นำสูงสุดของประเทศนี้ไปเรียบร้อยแล้วพวกเขาตายด้องกันหมดแล้วเราก็มีจุดมุ่งหมายในการที่จะเปลี่ยนระบบการปกครองเพราะว่าก็อย่างที่เคยเล่าไปต้องการจะเอาราชวงศ์กลับไปแล้วก็ทำให้มันเกิดพันธมิตรทางด้านอุตสาหกรรมน้ำมันพลังงานเพราะว่ามันมีผลต่อศักยภาพของมึงในการสู้กับสงครามโลกแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยพี่บ่วงนอกเหนือเสียจากผลประโยชน์อื่นๆที่คนอื่นเขาคุยกันว่าอยากได้น้ำมันอยากได้เศรษฐกิจอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่การสู้แบบอเมริกาได้ plus นะแต่มันเป็นการ minus ฝั่งจีนด้วยเพราะว่าจีนใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจากอิหร่านเยอะการที่มึงเอามาเนี่ยมันไม่ใช่มึงเพิ่มศักยภาพฝั่งมึงแต่มึงลดศักยภาพของคู่แข่งมึงในเวลาในการเพราะฉะนั้นแกปเนี่ยมันจะเยอะมากถ้าอเมริกาทำสำเร็จแล้วผมก็เลยมองว่าหรือเราอาจจะต้องเปลี่ยนไอเดียเรื่องของผู้นำโลกมันคานอำนาจกันไว้พี่บงเพราะว่าสำหรับผมตอนนี้แล้วเนี่ยจากที่ดูนะถ้าประเทศจีนกับประเทศรัสเซียซึ่งเป็นเหมือนคู่แข่งเนี่ยไม่เลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งก็คงจะเลือกเปล่าวันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันห่างชั้นกันไปมากแล้วผมรู้สึกว่าอเมริกามันความเป็นเบอร์หนึ่งมันทิ้งห่างชั้น2ชั้น3เกินไปใช่มันค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าที่2ที่3มันสู้ที่1ไม่ได้เลยพี่ผมมองเหมือนกูเหรอเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละก็คือที่1มันก็จะไล่บูลลี่ไปเรื่อยมันอยากทำอะไรมันก็ทำก็ไม่ได้เพราะว่าพี่บ่วงถ้าอย่างนั้นน่ะในมุมมองของมนุษย์บนโลกใบนี้หรือว่าเราสิทธิ์เสียงเราเนี่ยมันมีค่าไหมหรือว่าก็แค่มีค่าอยู่แล้วเป็นแค่ลมตดนะไม่มีค่าอะไรปัจจุบันโดนแม่งไม่ถึง1,000มันฆ่ามึงได้จากแบบว่าระยะ100 กิโลเมตรอ่ะชีวิตมึงมีค่าไม่ถึง1,000อ่ะพี่บิ๊กถ้ามันจะฆ่ามึงอ่ะก็อยู่ในห้องตัวเองมันจะได้ไม่ต้องฆ่ากูเอางี้นะประชากรไทยแม่ง60 ล้านคนใช่ปะ
คนหนึ่งมีค่าไม่ถึง1,000อ่ะกูให้เลย1,000 เออ 60 ล้านคนคูณ1,000เท่าไหร่ 60,000 ล้าน เพิ่งจะ60,000 ล้าน60,000 ล้านหาร30อ่ะ2 บิลเลียนพี่บิ๊ก 2 ถ้า บิล จะ เลี ฆ่าย น คนไทยทั้งประเทศอ่ะ2 บิลเลียน ใช้เงิน ไม่ 2,000 เย ล้า อะ น นะเว้ย2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือแบบขี้ประติ๋วอ่ะ ขี้ประติ๋วจริง แล้วมันพี่บ่งมองว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมกับภาพที่ผ่านมาทั้งหมดจากเหตุการณ์นี้เนี่ยคือผมบอกมุมผมก็แล้วกันผมไม่รู้ว่าผมพูดถูกหรือผิด อันนี้เรียกว่าแชร์กันสนุกแน่นอนว่าโอกาสในการเกิดสงครามโลกครั้งที่3เพิ่มขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองสงครามครั้งใหญ่เนี่ยเป็นซีรีส์อันเดียวนะผมจะจัดให้เลยว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยผมจะเรียกมันว่าสงครามที่3สงครามแห่งอิหร่านกับอเมริกาแล้วถ้าเปรียบเทียบกับซีรีส์ใน Netflix เนี่ยมันน่าจะเป็นตอนซีซั่น1เอพิโซดที่9หมายความว่ามันมาถึงจุดไคลแม็กซ์ของซีซั่นแรกแล้วเราเห็นท่อนแรกเราเห็นรัสเซียยูเครนแล้วก็ยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่เรามาเห็นอิสราเอลฮามาสแล้วแต่ว่าท้ายซีซั่นเนี่ยมันคือความขัดแย้งที่ตัวเพลเยอร์ใหญ่เปิดหน้าแต่มันยังไม่เป็นเพลเยอร์ใหญ่ซัดกับเพลเยอร์ใหญ่มันเป็นเพลเยอร์ใหญ่ไปเล่นกับตัวกลางแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นการจบซีซั่น1ของสงครามโลกที่เรียกว่ามึงดูอันเนี้ยยังไงก็ต้องเห็นซีซั่น2แน่นอนซีซั่น2แม่งทำต่อเรียกว่าขี่มาเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีการพัฒนาว่าการขยับที่จะยึดอิหร่านครั้งนี้ของอเมริกาซึ่งเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงมากพี่บุ๋มมันไม่ใช่เรื่องเล็กอิหร่านนี่ไม่ได้กระจอกงอกง่อยนะมันเต็มไปด้วยคนที่เชี่ยวชาญในการทำการลบแบบกองโจรมาแบบ40 ปีมึงก็เลยไหมไอ้เหี้ยคือประสบการณ์มันโหดร้ายมากแล้วมันถ้ามึงอยากจะเอาเร็วมันก็จะไปตกหลุมแบบเดิมๆเหมือนสมัยเวียดนามก็คือมึงต้องเอาชีวิตทหารอเมริกันเข้าไปเสี่ยงแล้วก็โดนตัวเองโดนด่าจากพวกตัวเองแต่กูว่ามันต่างกันไปแล้วเดะมันต่างยังไงเมื่อก่อนมันไม่มีเทคโนโลยีแบบปัจจุบันไงเมื่อก่อนคือมึงอยากไปสู้กับเวียดนามมึงต้องเอาทหารไปลงใช่ปะใช่ปัจจุบันมึงลองนึกภาพว่าถ้ามึงเป็นทรัมป์ใช่ปะแล้วอิหร่านมึงเก่งกอริลลาวอร์แฟร์เหรองั้นกูไม่เอาทหารเข้าประเทศแต่มึงจัดตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่กูฆ่าผู้นำมึงจัดมาเลยมึงจัดมากี่รอบก็ได้กูฆ่าผู้นำมึงเรื่อยๆไม่ต้องทหารลงแต่เน้นว่าใช้ระบบเดิมก็คือทำไม่ได้เดี๋ยวนี้มันทำได้ไงก็คือเนี่ย3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมี2 คนแรกตอนแรกเนี่ยมาเป็นผู้นำสูงสุดแทนคามาเนอีแล้วไม่กี่ชั่วโมงก็มีข่าวว่าปุ๊ไอ้เหี้ยหัวแตกกันละโดนยิงซะแตกแล้วถัดมา1 วันก็มีข่าวแต่งตั้งผู้นำกลาโหมคนใหม่แล้วผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงก็ปุ๊ไอ้ขี้ผู้นำกลาโหมหัวแตกอีกคือมึงนึกสภาพตอนนี้มึงเป็นอิหร่านนะลูกพี่มึงอะตายหายไปหมดแล้วมึงแต่งตั้งลุงจีมาเงี้ยลุงจีขึ้นมายืนยิ้มแม่งปุ๊โดนอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งตั้งไอ้ไฟขึ้นมายืนปุ๊ไปอีกทีนึงเงี้ยใครมันจะมาเป็นหัวหน้าต่อไอ้อย่างเงี้ยใครมันไม่ได้พี่พวงพี่เคยเห็นแบบว่าพวกบริษัทขายอาวุธที่แม่งแบบผลิตโดรน AI แม่งแบบมีคลิป YouTube เป็นโชว์เคสปะแบบว่าเฮ้ยโดรนกูแม่งทำงานยังไงเคยเห็นปะเคยเห็นไอ้เดี๋ยวนี้คือโดรนแม่งแบบว่าบินแบบคือ AI มันคำนวณถึงขนาดว่ามึงต้องบินมุมไหนองศาไหนให้ศัตรูแม่งหลบยากที่สุดอะแล้วแบบว่ามันก็แบบมีกล้องใช่ไหมแล้วมันจะตรวจจับเลยว่าคิดออกมาเลยว่าเป้าหมายไหนราคาเท่าไหร่อะแล้วก็เลือกเป้าหมายที่แพงที่สุดได้อะ What โดยที่มึงไม่ต้องใช้คนบังคับแล้วอะหน้าที่ของคนบังคับแม่งแค่แบบว่าหยิบโดรนขึ้นมาใช่ป่ะแล้วก็เลือกแผนที่ว่าแบบมึงไปบินบริเวณนี้นะแล้วโดรนมันจะ AI มันจะทำให้เองหมดเลยแม่งก็บินวนอยู่นั้นอะแล้วพอแม่งเห็นเป้าหมายแม่งก็คำนวณวิถีบินตุ่มลงไปเลยเชี่ยแล้วยิ่งเทคโนโลยีผ่านไประยะของโดรนบวกกับแบตบวกกับความแรงของระเบิดแม่งก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วโดรนปัจจุบันอะมันไม่ได้บินลงมาแล้วมันมาระเบิดตรงเป้าหมายนะเว้ยสมมุติว่าเป้าหมายมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะมันจะระเบิดกลางอากาศเพราะมันแรงกว่าแม่งแบบออกมามันแบบว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยพี่บงทราบชื่อไหมไม่รู้ฮะทรัมป์เรียกว่าโอเปอเรชั่นครั้งนี้ว่า Operation Epic Fury โอ้ก็ถ้าเกิดแปลเป็นไทย Epic Fury มันแปลว่าอะไรพี่บง Epic Fury คือแบบ Fury แปลว่าอะไรความโกรธความโมโหอาจจะประมาณนั้น Epic คือยิ่งใหญ่ความโกรธที่ยิ่งใหญ่ที่แบบปลดปล่อยออกไปสำนักข่าวทางอิสราเอลเปิดเผยว่าอิสราเอลได้แฮ็กเข้าไปยังกล้องวงจรปิดที่อยู่ตามสถานที่จราจรทุกๆแห่งในเตหะราน
มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว และได้ทำการเข้ารหัสภาพต่างๆ และส่งไปยังเซิร์ฟเวอร์ที่เทลอาวีฟและทางตอนใต้ของอิสราเอลระบบอัลกอริทึมได้วิเคราะห์ภาพกล้องวงจรปิดเพื่อแกะล่องรอยของบรรดาเจ้าหน้าที่อิหร่านซึ่งรวมถึงอาลีคามาเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านและบรรดาสมาชิกหน่วยคุ้มกันของเขาเจ้าหน้าที่อิสราเอลได้กล่าวว่าพวกเรารู้จักเตหะรานเป็นอย่างดีเหมือนกับที่รู้จักเยรูซาเล็ม โอ้ ความไฮเทคของการต่อสู้ในครั้งนี้ เราไม่เห็นความสูสีทางด้านศักยภาพเลยแล้วมีหนำซ้ำยังโดนล้อมและโดนรุมด้วยในมุมของอิหร่านนะพี่บวง ผู้นำโดนเด็ดหัวโดนสปายทุกอย่าง สิ่งที่เขาคุยกันต่อมาว่าอะไรจะเกิดขึ้นในมุมมองของนักวิชาการที่ผมฟังมา ก็คือทรัมป์อยากให้มันเป็นเกมสั้นที่สุด อยากจะให้เสียเวลาและทรัพยากรน้อยที่สุดเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าในมุมของสหรัฐแล้วก็อาจจะเพียงพ้ำทำอะไรผิดพลาดได้เยอะอยู่พอสมควรทรัมป์ประเมินว่าฝันฟุ้งๆอยากจะให้จบภายใน4 สัปดาห์พี่บวงหรืออาจจะบวกลบแต่ในมุมของอิหร่านเนี่ยอิหร่านอยากดึงให้เกมยาวเพราะว่าตอนนี้ผู้นำไม่เหลือแล้วมันก็จะเหลือตัวกลางๆตัวรองๆพี่บวงแล้วเขาสามารถสู้แบบกองโจรได้ก็คือกูก็ไม่เซตติ้งให้มันมีตัวให้เทสก็ได้พี่บวงแต่ว่ากูจะไม่ยอมให้อีกฝากฝั่งหนึ่งทางการเมืองที่จะผลักดันระบบเก่าที่เป็นราชวงศ์เข้ามาเนี่ยที่เป็นฝั่งอเมริกาเนี่ยกูก็ไม่ให้มึงจัดตั้งก็คือดึงเกมไปยาวๆแล้วว่ากูก็จะกองโจรอยู่ในประเทศกูเนี่ยทำร้ายคนไปเรื่อยๆแล้วมึงก็ได้แต่ยิงเข้ามาอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วสิ่งที่หลายคนเขาคาดการณ์ขึ้นมาว่าถ้ามันเป็นเกมยาวพี่บวงเป็นไปได้ไหมที่อิหร่านมันจะเรียกว่ากลายเป็นโจ๊กเกอร์เพราะว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นในข่าวตอนนี้ณวันนี้นะคือตอนแรกอิสราเอลเปิดไปก่อนพี่บวงอิสราเอลเปิดยิงไปอิหร่านก็ยิงคืนมาที่อิสราเอลแล้วพออเมริกาเข้ามาเสริมเข้ามาใส่ชุดใหญ่ไฟกระพริบผู้นำตายเนี่ยพี่บงเห็นปฏิบัติการเหมือนกับคล้ายๆกามิกาเซ่คือยิงมั่วซึ่งทำให้อเมริกางงเพราะอเมริกาไม่คิดว่าเขาจะกล้าตัดสินใจเล่นแบบนี้เหมือนกับว่าอิหร่านมันเตรียมการมาแล้วว่ามึงเล่นขนาดนี้นะงั้นกูเหมือนกับว่ากูเปิดทุกสนามเลยก็คือกูยิงไปทุกเมืองที่อยู่รอบกูที่มันมีฐานทัพอเมริกาตั้งอยู่กูเปิดไปหมดเลยกูยิงไปนู่นไปนี่แล้วตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันตะลุมบอลแล้วนะพี่บวงรู้ไหมว่ามันไม่ได้ยิงกันแค่นี้นะหลังจากที่มันเริ่มมั่วซั่วใช่ไหมเมื่อวานนี้หรือเช้าวันนี้แหละอิสราเอลโจมตีเพิ่มเลบานอนเพราะว่ามันมีเรื่องกันมานานแล้วก็พักลบคือทุกคนไม่ยิงทุกคนอ่ะตอนเนี้ยมันพักลบเรื่องฮามาสกันมานานแล้วเฮียโดนสังคมสหประชาชาติบีบให้มึงเบาเรื่องนี้ลงแต่พอไอไฟประกายนี้มันจุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอิสราเอลก็จัดชุดใหญ่เข้าไปเลบานอนที่เรียกว่าฆ่าล้างกันเลยตอนนี้ยิวกับมุสลิมสุดโต่งเนี่ยเขาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบจะเอากันให้หมดสิ้นหมดสร้างกันไปเลยซึ่งมันก็ดูเหมือนจะต้องใช้เวลาสักพักไหมพี่บวกแม้ศักยภาพมันจะต่างกันมากขนาดนั้นพี่บวกคิดว่ามันจะง่ายเหรอการที่อเมริกาจะบรรลุเป้าหมายเขาคือจัดตั้งรัฐบาลที่เป็นพวกเดียวกับเขาผมว่าไม่รู้อ่ะยากนะคือมันพูดยากมากอ่ะมันยากว่าอิหร่านมันใหญ่นะเว้ยมึงไปดูแผนที่มันไม่เล็กนะเว้ยผมว่าหลักๆกับปัจจุบันที่มันวิเคราะห์อะไรยากเพราะว่าทุกประเทศมันมีนิวเคลียร์ไงประเทศที่มันเป็นประเทศใหญ่นะพอมันมีนิวเคลียร์เนี่ยมันเราก็ไม่รู้ว่านิวเคลียร์แต่ละประเทศศักยภาพมันไปถึงขนาดไหนเรื่องของการป้องกันเนี่ยลองนึกภาพว่าถ้าสมมุติว่าศักยภาพในการป้องกันของอเมริกาแม่งไปถึงจุดที่แบบมีก็มีไปเด็มึงยิงมากูยิงตกได้หมดอ่ะก็เท่ากับว่าอเมริกาแม่งก็จะทำอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้อเมริกาแม่งยังแบบไม่สามารถป้องกันนิวเคลียร์จากจีนหรือรัสเซียได้อะผมว่าเผลอๆมันก็ยังมีโอกาสที่จีนกับรัสเซียมันจะมาแจมนะก็มีโอกาสนะแล้วอันนั้นแหละถึงจะเรียกว่าเป็น start season 2 แบบ World War 3 begins ใช่เพราะผมรู้สึกว่าในระดับโลกอะนิวเคลียร์มันเป็น equalizer มันเป็นจุดที่ทำให้อันดับ1มันมาเทียบเท่ากับอันดับ2อันดับ3ได้ถึงแม้ว่าในมุมอื่นๆมันจะเท่าไม่ได้แล้วอะแต่ถ้าถึงจุดหนึ่งอะแบบว่าคืออเมริกามันไล่บูลลี่ทุกประเทศในโลกจนแบบมันทนไม่ไหวมันก็คงจะบอกว่าแบบกูยอมที่จะระเบิดไปพร้อมกับมึงอะถ้ามึงจะบูลลี่อย่างอื่นงี้ต่อไปกูไม่ยอมแบบตกเป็นทาสอะก็แลกนิวเคลียร์กันเลยแบบเนี้ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ไหมไม่รู้อะกูก็ไม่รู้ว่าในมุมของ
รัฐบาลของแต่ละประเทศอะแม่งมองเรื่องนี้ยังไง แบบก็ไม่สู้ก็อยู่อย่างทาสแบบนั้นอะ ตอนนี้มันก็คือมาอยู่ที่ว่าความสนใจทั้งหมดตอนนี้มาอยู่ที่อเมริกากับอิหร่านแล้วว่าจะเป็นยังไงคือ ผมว่ามันน่าสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่าก็มึงก็ทราบอยู่ว่าอิหร่านก็เลี้ยงผู้ก่อการร้ายไว้เยอะอยู่พอสมควร แล้วหนึ่งในอดีตที่เป็นภาพประวัติศาสตร์คือเหตุการณ์ 9/11 World Trade Center จำได้ไหมพี่บัวโอ้โหหลายปีหลายปีแล้วนะการโจมตีโดยตรงของผู้ก่อการร้ายมุสลิมใช่ไหมแล้วหลายคนเขาก็คุยว่าถ้าเกิดเกมนี้มันยาวนะพี่บวงแล้วมึงคุมอิหร่านไม่อยู่ซึ่งไม่น่าจะอยู่แล้วเพราะนี่มึงเด็ดหัวมันไปหมดแล้วมันก็เหลือแต่ตัวเล็กๆตัวกลางๆตัวรองๆที่มันมีอาวุธในมือแล้วถ้าเกิดมันจะแบบว่าแลกเลยอะแบบว่าอ่ะพวกมึงไม่จบใช่ไหมงั้นกูใส่เข้าไปรัวๆเลยกูจะสร้าง9/11อีกสักประมาณ20 จุดเงี้ยโอ้โหอันนี้ไปไกลแล้วไหมพี่บวงมันจะยังไงวะมันเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะทำไม่ได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วไงคืออเมริกามันก็แบบตั้งแต่9/11มันก็มีมาตรการในการป้องกันการเกิดเรื่องอะไรพวกนี้มาเยอะมากแล้วอะคือเราไม่รู้เลยว่าความเก่งความเหนือชั้นมันต่างกันขนาดไหนแต่ว่าเอาแต่อย่างนี้พี่บวงเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูคืออิสราเอลก็ต้องเรียกว่าเป็นชั้นนำไม่ใกล้เคียงก็ต้องสูสีอเมริกาถูกไหมพี่บวงดูอันนี้คือจังหวะที่ขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยยิงสวนกลับไปยิงอิสราเอลที่มีไอออนโดมแล้วเขาบอกว่ามันสาดลงมาหนักเกินที่ไอออนโดมมันจะเก็บได้พี่บวงมันลองดูคือถ้ามึงสาดเข้าไปขนาดนี้กูถามมึงว่าไอออนโดมมึงกันได้เหรอมันก็กันไม่ได้พี่บวงปัจจุบันนี่คือเทลอาวีฟอะคือมันจะมีภาพแบบโรงแรมแตกอะไรเงี้ยเนี่ยพื้นที่ที่ยิงเข้าไปนี่ไม่ได้เล็งการทหารกันแล้วนะการคามิคาเซ่ของอิหร่านครั้งนี้ในการตอบโต้เนี่ยคือยิงเข้าพื้นที่พักอาศัยเมืองเจริญเลยพี่บวงยิงเข้าโรงแรมเงี้ยเนี่ยอันนี้เป็นภาพเอาภาพให้ดูนะเขายิงเข้าไปในเมืองพักอาศัยเลยก็คือไม่ต้องสนไม่ต้องเล็งกันแล้วอ่ะอันนี้พาคุณผู้ชมมาเปิดคลังแสงของอิหร่านกันหน่อยนะครับสำหรับการสู้รบในครั้งนี้มองไม่เห็นนะปฏิบัติการของอิหร่านเขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการโจมตีแบบคลื่นหรือว่า coordinated waves เพื่อเจาะระบบป้องกันของสหรัฐอาวุธหลักของเขาก็คือขีปนาวุธวิถีโค้งหรือว่า ballistic missiles ใช้ขีปนาวุธพิสัยกลางหลายรุ่นครับก็เป็นภาพณเวลาปัจจุบันอัปเดตอันนี้แปลกๆนิดนึงคืออันเนี้ยเป็นข่าวที่อิหร่านแล้วคนนี้เป็นนิวส์รีพอร์เตอร์ที่อิหร่านแล้วก่อนที่จะเกิดปัญหาเนี่ยเขามีการแบบว่าพูดว่าแบบทำอะไรเราไม่ได้หรอกเราแบบว่าอิหร่านนี่คือ number one แล้วก็มีการปกป้องจากอัลลอฮ์แต่ว่า ยังพูดไม่เสร็จแล้วว่ามิสไซล์ลงที่สำนักงานข่าวแล้วลองดูมันพระเจ้ามันกันไม่ได้น้องกระสุนน่ะมันแรงเกินไม่ได้นะก็โดนเนี่ยพี่บวงแล้วพี่บวงมีความกังวลไหม World War 3ก็มันก็กังวลนะน่ากังวลเหรอหรือว่าชิวๆนั่งเล่นเกมอยู่บ้านอยู่เหมือนกันไม่กังวลแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้อะทำอะไรไม่ได้เราได้แต่นั่งเกากระเจี๊ยบอยู่บ้านอ่ะเราก็เป็นแค่เด็กโง่สองโอ้มีอันนี้ขออนุญาตพี่บวงเห็นนี่ไหมคนนี้คือคนที่ผมเคยเอามาเล่าในคลิปอิหร่านครั้งที่แล้วเขาคือคนที่เป็นผู้หญิงต่อต้านไอการต่อสู้เรื่องผู้หญิงโดนกดขี่ในอิสลามอ่ะเขาคือคนที่จุดบุหรี่ผ่านภาพคามาเนอีที่ถูกเผาที่มันเป็นภาพไวรัลที่คนเห็นนะแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บเนี่ยก็อัดคลิปตัวเองโลดเต้นดีใจพี่บวงที่ผู้นำตัวเองเสียชีวิตเพราะเป็นผู้นำเผด็จการศาสนาที่เชื่อมากดูนิดนึงชาวอิหร่านเจ้าของภาพที่โด่งดังในช่วงก่อนลี้ภัยในแคนาดาออกมาฉลองการตายคามาเนอีนี่อันนี้ก็มันเป็นความซับซ้อนซ่อนเงื่อนที่เราจะต้องมองเข้าไปในภาพ
ความขัดแย้งระดับโลกนี้แล้วมันก็ดูสับสนนะพี่บงว่าไอ้เหี้ยเราจะต้องวางใจยังไงว่าเรื่องนี้มันดูเข้าใจยากเหมือนกันนะสำหรับหลายๆคนที่เขาไม่ได้ติดตาม ก่อนที่ผมจะเอาคำถามมานั่งชวนพี่บ่วงทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์ครั้งนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ก่อนว่าใครที่ไม่ได้ตามข่าวอะไรพวกนี้นะต้องย้ำเตือนกันว่าอย่างแรกเราต้องพยายามใช้จังหวะโอกาสที่ดีตรงนี้ในการฝึกฝนวิธีการคิดของตัวเองเหตุการณ์แบบนี้ช่วยฝึกเรื่องของการวิเคราะห์เอาเหตุผลนำอารมณ์ได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันมีอารมณ์เยอะพี่บ่วงถ้าเกิดว่ามึงอยู่ใกล้ๆคนที่เขาอยู่ฝ่ายหนึ่งไปเลยสุดโต่งไปเลยเนี่ยมึงรับข้อมูลมาเรื่อยมึงก็จะรู้สึกว่าไอ้เชี่ยฝั่งเราคือฝั่งดีฝั่งตรงข้ามมันคือฝั่งมารแล้วมันก็จะเป็น narrative ที่คนจำนวนมากไม่สามารถออกมาได้ผมเลยอยากแนะนำให้ว่าใครที่อยากจะฝึกความคิดตัวเองฝึกอารมณ์ตัวเองเนี่ยเหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างโลกระหว่างประเทศสเกลโลกแบบนี้เนี่ยมันช่วยฝึกได้เยอะที่เราจะค่อยๆทำความเข้าใจ narrative ของความเกลียดชังที่มันเริ่มว่าทำไมไอ้เผ่านี้ถึงเกลียดเผ่านี้ขนาดนั้นและทำไมไอ้เผ่านั้นถึงเกลียดเผ่านี้ขนาดนี้ถ้าเราผ่าน2ชุดข้อมูลตรงนี้มันก็จะค่อนข้างช่วยเราได้เยอะอยู่พอสมควรในการที่จะพยายามวางใจเป็นกลางพี่บวงเพียงแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นกลางยากนะเอาอย่างแรกก่อนหลายคนถามว่ากรณีนี้เหมือนยูเครนไหมอิหร่านเนี่ยแม้มันจะเป็นคนละฝากฝั่งการเมืองกันนะแต่ว่ายูเครนเนี่ยคนเคยออกมาปกป้องเยอะเพราะโดนรัสเซียซึ่งเป็นมหาอำนาจเนี่ยบุกรุกคำถามคือนี่เป็นคนละฝั่งกันแต่เป็นอิหร่านที่ถูกมหาอำนาจบุกรุกมันผิดเหมือนกันไหมมันพี่บ่วงมองเรื่องนี้ยังไงวางใจเป็นกลางยังไงวะกับเรื่องการบุก ผ รุ ม ก คิดว่าถ้ามองผิวเผินมันก็ผิดเหมือนกันนะ เหมือนกัน กับ ต้อง การที่ยูเครนโดนรัสเซียบุกกับอิหร่านโดนอเมริกาบุก เหมือน มัน กั ก็ น เป็นกรณีคล้ายๆกันมันเป็นประเทศเล็กที่แบบโดนรังแก มันควรจะถูกประนามเหมือนกันใช่ไหม ใช่ ถ้ามองผิวเผินนะ อืม แต่ว่าถ้ามองลึกลงไปเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคือการมองแค่ชั้นเดียวมึงมองแค่ว่าประเทศเล็กโดนประเทศใหญ่บุก แล้วก็โดนประนาม แต่ถ้ามองลงไปอีกชั้นหนึ่งมันมีความเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ประเทศเล็กเนี่ยมันถูกประเทศใหญ่อีกประเทศหนึ่งที่ไม่ชอบประเทศใหญ่ที่บุกใช้เป็นเครื่องมือ ก็เป็นไป เพ ได้ ราะอย่างกรณีของรัสเซียเนี่ยที่บุกยูเครนเพราะว่าใช้ว่าเป็นข้ออ้างแล้วกันไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่เป็นข้ออ้างก็ลองไปคิดกันเอาเองรัสเซียบอกยูเครนว่าแบบเฮ้ยมึงอย่าไปเข้านาโต้มึงอย่าเอาแบบพวกจรวดอะไรมาตั้งไว้ที่ประเทศมึงเพราะมันอยู่ใกล้ๆประเทศกูแต่ยูเครนไม่ฟังยูเครนบอกว่ากูก็เป็นประเทศกูก็มีสิทธิ์ในมุมหนึ่งอันเนี้ยพอเรามองไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันคือ proxy war มันก็ไม่ใช่การที่ประเทศใหญ่มันจะบุกประเทศเล็กซะทีเดียวหรือว่าในมุมของอิหร่านเนี่ยคือแน่นอนถ้ามองแค่ชั้นเดียวก็คืออิหร่านมันเป็นประเทศเล็กกว่าอเมริกามันสู้ไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้ามองไปอีกชั้นหนึ่งก็คือแบบหูมึงส่งน้ำมันให้จีนยับไปนะบอกว่าอเมริกาอาจจะแบบขอความร่วมมือว่าอำนาจของอเมริกามันอยู่ที่มันผูกพันที่น้ำมันนี่แบบคุยกันได้ไหมว่าทำยังไงให้แบบกูยังมีอำนาจอยู่อิหร่านปฏิเสธไปดีลกับจีนในมุมนึงมันก็เป็น proxy war หรือเปล่ามันก็เป็นคำถามคือผมไม่ได้จะบอกว่ามันเป็นข้อเท็จจริงหรือมันเป็นสิ่งที่มันจะมา justify การทำสงครามนะการทำสงครามมันไม่มีอะไรที่มันมา justify ได้อยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอเรามองกันลึกลงไปมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆกับการที่ประเทศหนึ่งจะสูญเสียอำนาจประเทศหนึ่งจะได้อำนาจเนี่ยมันจุดต่ำมันอยู่ตรงไหนว่าเราจะตัดสินใจยังไงใช่ไหมใช่มันเป็นเรื่องที่ดีเทลมันเยอะมากไงแล้วเหตุผลของแต่ละคนในการทำมันก็มีตลอดเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่มันใช้วิจารณญาณแม้จะใช้วิจารณญาณแล้วยังเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเลยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้สาเหตุที่มาที่ไปของการเริ่มต้นอย่างเงี้ยแต่เราเห็นภาพมันคล้ายๆกันเงี้ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่าถ้าปูตินโดนศาลโลกตัดสินหรือว่าหมายหัวว่าเป็นอาชญากรรมระดับชาติระดับโลกเงี้ยทรัมป์ต้องโดนเหมือนกันไหมประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้เนี่ยคุณต้องโดนเหมือนปูตินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับยกตัวอย่างไปทำรัฐประหารยึดอำนาจต้องโดนประหารไหมในกฎหมายเขียนว่าต้องโดนแต่ว่าความจริงไม่โดนแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าเขามีอำนาจก็อำนาจอยู่ในกฎหมาย
ความชอบธรรมที่อเมริกาสั่งสมมานานมันอยู่เหนือกฎหมายของโลกใช่ไหมก็เรียกว่าสหรัฐนี่เป็นประเทศอันดับหนึ่งในเรื่องของประชาธิปไตยแต่ว่าตัวเองเป็นเผด็จการในสังคมโลกนี่เหรอเราพูดอย่างนี้ได้ไหมพี่บุ๋งมันเป็นการตีตราไหมหรือว่าผมวิเคราะห์ผิดก็ไม่ได้นะก็เขาก็บอกว่าก็เขาก็เป็นประชาธิปไตยแล้วเขาก็โหวตกันมาแล้วอะว่าเขาจะทำสงครามอะคุณเอาเหตุคือผลโหวตของคนในประเทศไงมาจากประชาธิปไตยไงไอ้เชี่ยคือมันเอาเหตุผลอะไรไปอ้างอะคือที่เขาพูดก็คือป้องกันไม่ให้อิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ในการที่จะทำลายผู้อื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามึงจะพูดอย่างนี้ได้ไงในเมื่อตัวมึงเองมีนิวเคลียร์อยู่เยอะที่สุดแบบเยอะและโหดที่สุดอะมันความแฟร์มันอยู่ตรงไหนวะเราจะเป็นกลางเรื่องนี้ยังไงวะพี่บวงมันยากนะเว้ยก็เขาก็บอกว่าเขามีแต่เขาไม่ใช้เขามีไว้คานอำนาจเขามีไว้ทำให้คนแบบทำตามที่เขาพูดอ้าวอิหร่านมีไว้คำหน้าไม่ได้เนี่ยมีแล้วมันอาจจะใช้ไงอ๋อไม่เหมือนกันเราดีกว่าคุณอย่างนี้เหรอเขาไม่จำเป็นต้องใช้นี่เขาใช้กองทัพได้กองทัพเขามีแสงยานุภาพแต่อิหร่านเนี่ยกองทัพมันไม่มีแสงยานุภาพนี่ถ้ามันมีแล้วมันใช้ทำไงอ่ะคือเราในมุมของตัวเล็กๆอ่ะถ้าเราก็ต้องสนับสนุนคนตัวเล็กแต่ว่าคนที่โดนรังแกป่ะว่าแบบต่อให้เรื่องอื่นเราจะมองว่าอเมริกาทำถูกอ่ะแต่ว่าครั้งนี้คือกูไม่เห็นด้วยกับมึงอย่างนี้เหรอมันจะต้องวางใจเรื่องนี้ยังไงก็ต้องทำแบบนั้นแหละเพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นหมายความว่าเราในมุมนึงเราก็ยอมรับว่าอเมริกาจะทำอะไรกับใครก็ได้หมายความว่าถ้ามันถึงตาเราก็ทำได้แค่ถกกางเกงแล้วก็บอกว่าเชิญเลยครับรู้ตูดผมอยู่ตรงนี้ก็คลายกล้ามเนื้อแล้วก็ให้พี่เขาเสร็จกิจอแต่ความซับซ้อนมันจะเพิ่มเข้าไปตรงไหนพี่บงรู้ไหมก็คือว่าเรามองว่าพี่ใหญ่อเมริกาบุกลุกแทรกแซงอธิปไตยของประเทศอื่นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแต่ไอประเทศที่มันไปบุกอ่ะมันเป็นเด็กเหี้ยมันเป็นคนที่ยังเป็นหนึ่งในสมาชิกมนุษยชาติที่เป็นคนหลอนที่หลายๆคนเหม็นหน้าอยากให้มันหายไปจากโลกใบนี้คือเหมือนกับว่าพี่ใหญ่เขาใช้อำนาจเกินเบอร์แต่เขาใช้ถูกตัวพี่บวงแล้วอย่างนี้เราจะต้องเห็นด้วยหรือจะต้องไม่เห็นด้วยนะมันยากเข้าไปอีกอะก็จริงหรือว่าจริงๆไอ้ที่เขาบอกว่าอิหร่านเนี่ยเป็นคนหลอนเนี่ยมันเป็นพอพากันดาจริงๆอิหร่านก็อาจจะไม่ได้หลอนหรือเปล่าก็เป็นอีกขั้นหนึ่งอีกในความซับซ้อนเข้าไปอีกว่าการที่เราคิดว่าอิหร่านเป็นเด็กเหี้ยเป็นภัยเนี่ยหรือว่ามันอาจจะเป็นพอพากันดาที่โดนหล่อหลอมมาพอพากันดาที่สื่อทางตะวันตกคอยใส่เข้าไปตลอดจริงๆแล้วกลุ่มนี้เขาไม่ได้เป็นมุสลิมสุดโต่งแต่เป็นมุสลิมที่ไม่ยอมให้มันมีพี่ใหญ่ที่นิสัยแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ฉันจะไม่ยอมให้แกเหยียบหัวหรือเป็นคนที่ยังสู้อยู่ไอ้เชี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นกลายเป็นว่ามึงไปมองโบคนที่ยังสู้เพื่อสิทธิคนอื่นความเป็นไปได้นะอันนี้คือเราคุยกันบนความเป็นไปได้ผมไม่ได้พูดถึงแฟกต์ใครมันจะไปรู้ว่าพอพากันดามันลึกแค่ไหนอะแล้วเราจะเรื่องนี้เราจะวางตัวเองไว้ตรงไหนทางนั้นน่ะผมว่ามันก็พูดยากอะสุดท้ายเอาแค่ว่าไทยจะสู้กับกกตแม่งยังทำไม่ได้เลยพี่บวงประชาชนจะสู้กับกกตยังทำไม่ได้โอ้โหมันก็เป็นเรื่องยากที่เราก็คงได้แต่ส่งกำลังใจอ่ะพี่บวงคิดว่าระเบียบโลกมันควรจะมีการแบบว่าถ่วงดุลอำนาจกระจายอำนาจไหมหรือว่ามันควรจะเป็นฉันทามติเข้าใจร่วมกันว่านี่คือธรรมชาติของมนุษย์แล้วเราอยู่กันแบบมีพี่ใหญ่มีน้องเล็กแล้วพี่ใหญ่เนี่ยมันก็พยายามจะคุมกฎนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่อยากคุมกฎมันก็ไม่ต้องคุมมันก็เอาเปรียบคนอื่นแล้วเราก็ยอมรับอย่างนี้ไปพร้อมๆกันอย่างนี้เหรอใช่ผมว่าเราอยู่แบบนั้นอ่ะมันเป็นแบบนั้นมันเป็นสัจธรรมของสิ่งมีชีวิตมันก็เหมือนตอนพี่บิ๊กอยู่ม.ต้นแล้วต้องไปอยู่ห้องบวยอ่ะพี่บิ๊กก็ต้องปรับตัวปะเชี่ยก็จริงนะเพื่อเอาตัวรอดอ่ะเพียงแต่ว่ามันเป็นสเกลใหญ่เฉยเชี่ยแล้วหลายๆคนที่อาจจะไม่พอใจกับเหตุการณ์จุดบางคนมองว่าจุดเริ่มต้นมันเริ่มจากฮามาสก็เพราะไอ้พวกมุสลิมสุดตรงมันเริ่มก่อนนะมันเริ่มจากความเกลียดชังที่สะสมมาแล้วก็ไปตัดคอคนยิวคนอิสราเอลคือผมมองไปแล้วผมรู้สึกว่าไอ้เชี่ยแล้วมันเปรียบเทียบกับกรณีได้ไหมคืออเมริกาก็บุกด้วยผลประโยชน์และความเกลียดชังที่สั่งสมมาเพราะว่าอิหร่านเราก็เห็นอยู่ว่ามันก็ประกาศต้องโต้งเขาแบบ Death to America Death to America อเมริกาก็คือ Death to อิหร่านมันก็คือ
มันเห็นการพูดแบบว่ากูต้องการจะล้างมึงมาตลอดอะแล้ว สุดท้ายถ้ามึงตั้งสตินิดนึงก็คือเราไม่เห็นด้วยไงกับการที่มึงจะปฏิวัติหรือสู้แบบสร้างความวินาศกรรมฆ่าคนอื่นตัดคอแต่ก็อีกเช่นกันถ้ามึงไม่เป็นคนที่โดนบีบมึงไม่ได้เป็นคนที่โดนทำร้ายหรือกดขี่ทั้งประเทศมายาวนาน30 ปีมึงก็พูดยากว่าแล้วมันมีทางไหนที่มึงจะเลือกสู้ได้อีกเนี่ยมันเป็นไดเลม่าที่มันดูงงมันดูยากมากเลยพี่บวงกับความขัดแย้งอันนี้พี่บวงจะสรุปอะไรหน่อยไหมหรือว่ามองภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นสงครามครั้งที่3สงครามอเมริกาอิหร่านยังไงฮะคือสำหรับผมอะพอมันคุยมาถึงจุดนี้ผมได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ข้อเท็จจริงอะอย่างน้อยๆสิ่งที่เราทำได้เลยนะก็คือเราไม่ไปเพิ่มความเกลียดชังที่มันมีอยู่บนโลกเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องไปด่าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเราก็ไม่ต้องไปแบบว่าเกลียดชังใครเพราะไม่งั้นมันก็เป็นการแค่เพิ่มความเกลียดชังเข้าไปในระบบมันสิ่งที่เราทำมันก็ทำแค่นั้นนะในมุมหนึ่งอะนะเราไม่รู้ว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันซับซ้อนกี่ชั้นใครวางแผนอะไรมามากน้อยแค่ไหนผมเลยมองแค่ว่าเราดูแล้วเราก็พยายามเรียนรู้ศึกษาว่าแฟกต์ที่เกิดขึ้นจริงมันเป็นอะไรบ้างซึ่งเอาแค่นั้นปัจจุบันแม่งก็ยากแล้วไม่รู้ว่าข่าวไหนแม่งเป็นข่าวจริงด้วยซ้ำใช่เรายังคง also จมอยู่ในเฟกนิวทะเลแห่งเฟกนิวส์นะก็มีคนสร้างข่าวแล้วปั่นขึ้นมาเรื่อยแล้วก็พยายามจะติดตามเอาอะไรที่มันดูน่าเชื่อถือมากที่สุดแล้วก็มันคงไม่เร็วเหมือนที่ทรัมป์ชอบโม้เรื่องระยะเวลาบอกกูรวดเร็วกู6 เดือน8 เดือนจบอะไรเงี้ยกูว่าอิหร่านมันไม่มีสิทธิชนะหรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นสไตล์แบบกูเจ็บมึงเจ็บประมาณนี้ก็คือเอาเดมึงก็มาเจ็บกับกูอ่ะก็อะไรก็แลกกันไปก็อาจจะมีได้เห็นเหตุการณ์ที่สยองขวัญช็อกโลกเกิดขึ้นมาตามอีกมากมายเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางการสาดขีปนาวุธเรียกว่าไม่เคยเห็นการยิงแตกโพละขนาดนี้มาก่อนคือโดนเข้าไป1 ตุ้มอิหร่านแล้วอิหร่านแบบกระจายประมาณ8 มิสไซล์ไปอีก8 ประเทศไอ้เหี้ยนี่คือแบบในหนังมากพี่บวงไอ้เหี้ยสุดๆ